สวัสดีครับผมวัดละครับวันนี้มีเทคนิคการทำข้อต่อ2มิติข้อต่อ 2D นะครับเพราะว่ามันสามารถหมุนได้แค่2ทางก็คือไปกลับบนล่างอะไรอย่างเงี้ยนะครับวันนี้นะครับเราก็มีอุปกรณ์ที่เราจะมาทำก็คือท่อ PVC ที่เราตัดนะครับตัดเป็นตัวต่อนะครับตัวเชื่อมอันที่2ก็คือเขาเรียกว่ามันเป็นตัวห่อสายไฟของรถยนต์นะครับเราสามารถซื้อมาจากร้านประดับยนต์ได้นะครับมันก็จะเป็นพลาสติกกึ่ง ABS นะครับความหนืดคล้ายๆยางนะครับมันก็จะไม่ได้แข็งเหมือนกับพวก PVC ที่เราใช้นะครับอันที่2ก็คือน็อตนะครับน็อตที่ใช้ก็จะเป็นเบอร์ประมาณนี้นะครับอันต่อไปก็คือท่อหดก็คือซื้อได้ทั่วไปขั้นตอนแรกนะครับเราก็เตรียมข้อต่อที่เราเตรียมมานะครับอันนี้คือผมก็ตัดมาเป็นแบบประกบนะครับแล้วก็เราต้องเหลือช่องด้านนี้ไว้นะครับเพื่อที่เราจะเอาน็อตใส่เข้าไปทำไมต้องเหลือช่องไว้เยอะเพราะว่าเวลาเราต่อกับตัวอื่นนะครับให้มันมีช่องเหลือตรงนี้นะครับมันจะได้ไม่ขูดเวลาที่เราเคลื่อนไหวแบบนี้นะครับมันจะไม่ขูดนะครับขั้นตอนต่อไปก็คือเราใช้ตัวห่อสายไฟของรถยนต์นะครับตัดให้มันพอดีตัวเบ้าที่เราเตรียมมานะครับเทคนิคก็คือเราต้องใส่ตัวนี้ครับเข้าไปตรงกลางจะเหลือตรงนี้เป็นคล้ายๆว่าเป็นหมอนรองนิดนึงนะครับคือใส่ให้มันพอดีครับตัดให้มันเกินมานิดนึงเพราะเวลาที่เราเอาไปประกบกับตัวที่เราจะต่อนะครับมันก็จะเป็นเหมือนหมอนรองนิดนึงเห็นไหมครับมันจะทำให้มันหนืดว่าถ้าเกิดเราตัดพอดีเลยนะครับมันก็จะชนกันอย่างนี้พอชนแบบนี้เวลาเราขยับเยอะๆนะครับมันก็จะสึกหรอแล้วก็หลวมทีหลังจากนั้นนะครับเราก็เจาะรูตรงนี้นะครับให้มันพอดีกับน็อตที่เราจะใช้อย่าให้มันหลวมนะฮะเจาะแค่เป็นนำร่องเข้าไปนะครับเพื่อที่จะให้มันยึดเกาะได้ดีแล้วมันก็จะฝืดหรือท่อหดนะครับที่เราเตรียมมาก็คือถ้ามันฝืดไม่พอหรือว่าตัวน็อตมันเล็กกว่าตัวเต้ารับนะครับเราก็ใช้ท่อหดเพื่อทำให้ไอช่องว่างระหว่างตัวข้อต่อกับน็อตมันเหลือน้อยลงนะครับขั้นตอนต่อไปก็คือเราเอาเบ้าที่เราเตรียมไว้นะครับอย่าลืมใส่ตัวABS นี่นะครับเสร็จแล้วก็เอามาต่อกับชิ้นส่วนที่เราจะทำเป็นข้อต่อนะครับแล้วก็ขันเข้าไปแบบนี้ครับมันเริ่มที่จะงองแงงนะครับคือเราต้องขันให้มันตึงนะครับให้ตัวหัวของน็อตเนี่ยมันกดกับไอ ABS ที่เราเตรียมไว้นะครับแต่ว่าห้ามให้มันแน่นเกินนะครับเพราะว่าถ้ามันแน่นเกินมันก็จะฝืดเกินไปแล้วบางทีชิ้นส่วนที่เราเตรียมไว้ครับที่เราทำชิ้นงานเรามันมีความบางนะครับหมุนเยอะๆตรงนี้ไม่พังแต่ว่าส่วนอื่นนะครับที่มันเปราะบางที่เราทำไว้ครับมันจะพังก่อนนะครับสำหรับข้อต่อที่เราเอามาต่อระหว่างบอลจอยกับ 2D ก็คือเป็นข้อต่อ 2D ธรรมดานี่แหละครับแต่ว่าตรงนี้มันเป็นส่วนหัวไหล่นะครับเราจำเป็นต้องใช้น็อตถ้าเลือกได้ก็คือใช้น็อตที่มันตัวใหญ่ๆเข้าไว้นะครับเพราะว่ามันจะฝืดมันจะหนืดนะครับแล้วก็มันทนทานนะครับแล้วก็หาง่ายนะครับเนี่ยครับเห็นไหมครับพอเราเอามารวมกันก็จะได้เป็นข้อต่อไหล่ที่ซิ่งมากๆนะครับเดี๋ยวเราลองสาธิตให้ดูครับทีนี้เราลองมาดูการทำงานของข้อต่อ DIY เรานะครับที่เราทำมา2คลิปมาดูว่ามันมีประสิทธิภาพค่อนข้างจะดีไหมนะครับเวลาใช้งานจริงนะครับดูนะครับอันนี้คือบอลจอยนะครับอันนี้คือ 2D ปกตินะครับเห็นไหมครับการเคลื่อนไหวของมันค่อนข้างที่จะอิสระเลยนะครับค่อนข้างจะเหมือนอย่างที่ผมทำตัวนี้คือ IG100 นะครับต้นแบบก็คือมนุษย์นะครับมนุษย์ควรจะเคลื่อนไหวแบบไหนได้นะครับฟิกเกอร์เราก็ทำได้นะครับถ้าเกิดเราใส่ข้อต่อพวกนี้นะครับบอลจอยกับ 2D มักจะมาคู่กันในส่วนสำหรับผมนะครับในส่วนที่เป็นหัวไหล่นี่ต้องใช้แน่ๆครับเพราะว่ามันจะเป็นส่วนที่เคลื่อนไหวเยอะที่สุดนะครับในการทำแอคชั่นนะครับของตัวฟิกเกอร์เรานะครับก็จบไปแล้วนะครับสำหรับเทคนิคการทำข้อต่อ 2D นะครับแบบ DIY ง่ายๆนะครับวัสดุอุปกรณ์ที่เราใช้ก็คือทั่วไปหาได้ไม่ยาก
นะครับแล้วก็ใช้งานได้จริงสามารถทำให้ฟิกเกอร์ของเพื่อนๆนะครับเป็นแอคชั่นฟิกเกอร์นะครับที่ดูเท่นะครับโพสท่าได้หลายรูปแบบเหมือนกับในท้องตลาดที่เราซื้อมาเล่นเลยสำหรับคลิปนี้ก็ขอบคุณสำหรับการติดตามและรับชมครับผมขอบคุณมากๆครับสวัสดีครับ